วัสดีค่ะวันนี้บิวจะมาทำสกูชี่เทคนะเอาใหม่ โอเคเอาคำพูดไม่ถูกนะคะนี่นะคะเป็นสกูชี่เทคนี่บิวเขียนไว้นะคะไม่มีชื่อนะมี5 ข้อ CR Squishy Slamber หรือพี่เนยเองเคยดูกันไหมเอ่ยแล้วเขียนเล่นนะอุ้ยมืดลองสั่นครับนี่นะคะข้อแรก Squishy ที่ไม่ชอบไม่ชอบอันนี้ทำไมถึงไม่ชอบเนี่ยเม็ดอันเนี้ยรอนั้นไปมันจะหลุดเม็ดขาวๆจะแพ้โอ้ยร้อนโอเคข้อ2สกูชี่ที่เหมาะกับเธอเองอันเน่าเนี่ยใครที่เกียจเน่าบันคือเดธรรมะเน่าเพราะว่ากูเดธรรมะมันขี้เกียจแล้วนี่คือตัวฉันกูดและข้อที่3นะคะซูกุชิที่น่ากินนี่แซนด์วิชน่ารักมาโอ้ยอยากกินอยากกินไม่นะแล้วก็เสร็จข้อ5ข้อสุดท้ายอุ้ยใช่ละโอ้ยเอาใหม่อันนี้ข้อ3นะสกูชี่น่ากินข้อ4สกูชี่ที่ไม่สโลว์เป็นอันเป็นเท้านะเท้าไม่สโลว์ได้ใจมันก็สโลว์เกือบทุกอย่างนะคะเราพูดได้ยินปะเนี่ยแล้วก็ข้อ5ข้อสุดท้ายมีสกูชี่กี่ชิ้นบิวมี41ชิ้นนะถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะไม่40ก็41ค่ะเอาจริงๆนะคุยกดซับให้เราหน่อยดิวะไลค์ด้วยวันนี้ได้แล้วว่ะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะกด subscribe กดไลค์ good